อุบัติเหตุชนหมาโค้งจงโกเสียชีวิตคาที่ข่าวรำสนธิวันที่ 19 มีนาคม 2562 เวลา 1:30 นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรลำสนธิและมูลนิธิในพื้นที่ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บริเวณโค้งจงโกถนนสุรนารายณ์ 205 ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์นอนคว่ำอยู่ริมข้างทางและมีผู้เสียชีวิต1 รายทราบชื่อภายหลังว่านายตะวันอ่อนศรีอายุ 17 ปี เป็นคนบ้านหนองโกน้อยตำบลกุตเพชรสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากชนสุนัขวิ่งตัดหน้าจึงเป็นเหตุให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้แจ้งให้ญาติทราบต่อไปภาพข่าวอาชาพุทธไทยสวรรค์ 304 อ่านข่าวช่างใหม่ติดตามข่าวในอำเภอรำสนธิได้ในเพจ Facebook ข่าวรำสนธิสวัสดีครับ